ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่าค่ะพาไปที่ภูทับเบิกค่ะเรียกว่าเป็นสถานที่ที่สามารถสูดโอโซนติดอันดับ1 ใน 10ของประเทศไทยได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะเราไปติดตามบรรยากาศกับคุณมินสาตราคมไปสัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกแล้วก็อากาศเย็นๆกันเลยค่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิกรอยต่อจังหวัดพิษณุโลกกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศดีๆอย่างนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มาห่มไอหมอกกอดไอหนาวกันที่ภูทับเบิกครับภูทับเบิกตั้งอยู่ที่ตำบลวังบานจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,768 เมตรซึ่งเป็นจุดสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเส้นทางที่จะขึ้นไปสัมผัสความงามบนภูทับเบิกมีด้วยกัน2เส้นทางนะครับเส้นทางแรกเส้นทางจากอำเภอหล่มเก่ามาภูทับเบิกจะสูงและชันคดเคี้ยวมากรถบัสไม่สามารถขึ้นได้ควรใช้ความระมัดระวังในเส้นทางนี้ซึ่งในปีนี้เส้นทางปิดปรับปรุงเนื่องมาจากถนนชำรุดเพราะฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้ดินสไลด์อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมถนนจึงไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวใช้เส้นทางนี้นะครับแต่เรายังสามารถเลี่ยงไปใช้เส้นทางด้านอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกใช้เส้นทางหลวงหมายเลข2013บ้านแยงนครไทยผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยที่ทำการอุทยานมาประมาณ24 กิโลเมตรท่ามกลางต้นไม้เขียวขจีในช่วงปลายฝนต้นหนาวพร้อมกับเส้นทางที่ไม่สูงชันจนเกินไปนักรถยนต์ส่วนบุคคลสามารถขึ้นถึงได้และเมื่อเดินทางถึงภูทับเบิกหากขับรถต่อไปก็จะมาบรรจบกับเส้นทางที่จะลงไปยังอำเภอหล่มเก่าเช่นเดียวกันนะครับด้านภูมิประเทศมีความงดงามเป็นที่กล่าวถึงไปทั่วสารทิศในด้านความงามของทะเลภูเขาตามธรรมชาติป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์อากาศบริสุทธิ์เย็นสบายตลอดทั้งปีในตอนเช้ามีทะเลหมอกที่รายล้อมตัวเราอยู่ตลอดเวลาและกลุ่มเมฆตัดกับยอดภูสีเขียวจะว่าไปก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บนฟ้าเลยทีเดียวครับในด้านที่พักอาศัยขอบอกเลยนะครับว่าต้องรีบจองกันตั้งแต่ช่วงนี้เพราะถึงช่วงไฮซีซั่นทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์ที่นี่มีผู้ประกอบการรองรับอยู่หลายเจ้าให้เลือกอยู่เหมือนกันนะครับผมมาจากจันทบุรีอำเภอสอยดาวครับแล้วทำไมเลือกมาเที่ยวช่วงนี้พี่ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยก็เลือกมาคือบรรยากาศเมฆหมอกมันกำลังมาพอดีจะช่วงเข้าฤดูหนาวนะบรรยากาศคือบรรยากาศเหมือนเราไปต่างประเทศอะเราไปต่างประเทศเหมือนกันไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศแต่ที่นี่ก็สุดยอดแล้วมาช่วงนี้วันนี้หมอกเยอะมากอะเป็นแบบขนาดมาตอนเที่ยงเยอะกว่าช่วงหนาวที่เคยมาปีที่แล้วประทับใจไหมค่ะสวยดีอากาศพอดีไม่หนาวมากก็ฝากถึงคนที่เขาอยากมาเที่ยวทับเบิกเนาะก็อยากให้ใช้รถโฟร์วีลพวกกระบะแบบนี้ขึ้นมาจะดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพราะว่ารถเก่งนี่กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถมันเบาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจากสภาพดังกล่าวจึงทำให้ภูทับเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและดึงดูดใจนักท่องเที่ยวที่นิยมสัมผัสแก่นแท้ของชีวิตเอาตัวเองมาสัมผัสกับธรรมชาติเพื่อชาร์จพลังกับอากาศที่บริสุทธิ์วิวที่สะกดสายตาให้อยู่ในภวังค์ซึ่งเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่กำลังมีกระแสความนิยมอยู่ทั่วไปภายใต้คำกล่าวที่ว่านอนทับเบิกสัมผัสความหนาวดูดาวบนดินในส่วนเส้นทางการเดินทางขึ้นภูทับเบิกนะครับจากอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้ปิดซ่อมแซมนะครับให้หลีกเลี่ยงใช้เส้นทางจากอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแทนในการขึ้นภูทับเบิกนะครับ